นี่จ้ะเธอทำบล็อกดูสายรองเลยนะคะบนฟ้าเยอะลวกวันไหนถ้าเช่นเราลองลวกจ้ะพอเนี่ยจะไปกินแต่ละเราตัดซาแล้วซาหรือเปล่าจ้ะบางจานยืนลงกระดกอยู่ในคลาสไซเอาตัวบางต้องจานยืนลงกระดกเรื่อย